วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่6นะคะที่วอร์มอยู่ที่เมืองไทยวันนี้เนี่ยวอร์มก็กำลังเดินทางไปกาญจนบุรีนะคะแต่ว่ามาแวะที่นครปฐมก่อนพาคริสมาดูเจดีย์นะคะที่นครปฐมถ้าเสียงวอร์มแบบดูง่วงๆเหนื่อยๆเป็นเพราะว่าคือเมื่อวานอะวอร์มท้องเสียแล้วก็แบบทีนี้ก็กินยาถ่านไปนะคะตั้งแต่แบบเมื่อคืนสำหรับบล็อกนี้นะคะวอร์มก็จะมาพาทัวร์นครปฐมแล้วก็กาญจนบุรีกาญจนบุรีกันแล้วก็ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเที่ยงกันนะคะอยู่ในร้านแพหน้าเมืองคือแบบบรรยากาศดีมากพี่เวิร์กนะคะสั่งอะไรนะอบทอดกระเทียมอ๋ออันนี้ก็คืออบทอดกระเทียมนี่คือพี่เวิร์กเป็นคนสั่งมาไหนลองดูดิอบทอดกระเทียมอร่อยไหมอบทอดกระเทียมอร่อยถ้าถามว่ารสชาติเหมือนอะไรรสชาติเหมือนไก่อร่อยไปสิแล้วหนอเหม็นเจอซอสผู้แฝดตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควก็ตอนนี้ก็แค่เดินผ่านตลาดเฉยพี่ว่าแบบโอ้โหตาลายสุดๆพี่ว่าอยากเดินมากเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวว่าจะพาทุกคนไปดูสะพานด้วยครับผมระวังมอเตอร์ไซค์ถ้ำทางลอดใช่วันนี้เรามาถ้ำทางลอดกันนะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แบบไม่มีคนเลยที่ถ้ำทางลอดตอนนี้นะคะพวกเราเพิ่งมาถึงกันแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเดินกันไปที่ถ้ำนะคะกี่กิโลก็ไม่รู้น่าจะหลายกิโลอยู่ใช่น่าจะหลายกิโลกันอยู่นะคะอยู่พร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับผมใช่ Chris are you ready yeahค้างคาวเต็มเลยค้างคาวเต็มเลยทุกคนดูติน่าจะมีแฟลชนิดหน่อยพอดีว่าวอมไม่ได้มีโหมดไนท์วิชั่นนะแต่ก็เห็นพี่เวิร์กนะใช่ในความมืดมนยังมีได้อยู่I need simple things like love. I need simple things like trust. ถึงแล้ว We are here. Yes. Of all these goals, you always want something. You keep running all over Beverly Hills, and I have more to give. Tired of just paying bills, even though you're with me. นี่ค่ะทุกคนตอนนี้วอมอยู่ที่บ้านคุณย่านะคะกำลังจะถ่ายรูปรวมกันนะคะเพราะว่านานๆวอมมาเยี่ยมคุณย่าทีแล้วก็คุณพ่อด้วยนะก็นี่จะมาถ่ายรูปรวมกันคุณย่าอยู่นี่คุณย่า เดี๋ยวจากนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกันที่เมืองมะละกาแล้วก็ไปแวะร้านกาแฟด้วยนะคะก่อนที่จะไปเมืองมะละกา
ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะที่จะขับไป Now we are here to change costume I don't do dressing up very often. เลือกสไปมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งนะคะเดี๋ยวต้องไปแต่งในห้องแต่งตัวนะคะถ้าจะมาเช่าชุดนะคะคือต้องจ่ายตังค์ที่ห้องเปลี่ยนชุดนะคะไม่ใช่ตรงทิกเก็ตข้างหน้านะคะตรงที่เขาจะจำหน่ายบัตรเนี่ยเขาไม่ให้จ่ายก็ต้องมาที่นี่ Lady go back through time Okay. yeah good Yeah. actually we're not technically ready but we're gonna be ready yeah Feels a little bit like a lab coat. yes feel like a lab coat why you made today ปั๊มปั๊มอันนี้ปั๊มปั๊มปั๊มสวัสดีครับนี่ครับผม ไซส์ X อะไรครับ X 3XL 3XL นี่ ผมชุดไทยแล้วนะใช่ใช่ใช่สบายเลย เลือกสีม่วงนะเพราะว่าเกิดวันอังคาร อ๋อก็เลยสีม่วงใช่ สวยไหม ใช่ เดี๋ยวจะมาลองกินขนมกันดูนะคะนี่ขนมของโปรดวอร์มนี่ขนมทองเอกนี่อร่อยไหม Alright. นี่ของวองชอบนะคะ Oh, a bit softer. อร่อยที่นี่นะคะก็จะมีร้านขายของเล็กๆนะคะแต่ว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องแลกเหรียญเป็นเงินโบราณก่อนนะคะแบบว่าพวกสตางค์อร่อยไหม Very, very. อันนี้คือน้ำแดงมะนาวนะคะ It's a red syrup with lemon no actually lime Yeah. yeah Good. yep อันนี้เมี่ยงคำเมี่ยงคำลองชิมดูเฮ้ยเมี่ยงคำ Yum comes. ตอนนี้นะคะเราอยู่บนเรือนไทยกันนี่สวยมากเลยคุณแม่ไม่ไหวนะคะนอนเดี้ยง ก็ในเรือนไทยเนี่ยเขาก็จะประดับไปด้วยแบบว่าแบบของต่างๆแล้วก็มีดนตรีไทยด้วยเขาก็เล่นอยู่นะคะอย่างที่ทุกคนได้ยินกันอยู่ตอนนี้นะคะที่เมืองมาริกานะคะก็ทำเรือนหมูเนี่ยเป็นร้านอาหารนั่นเองนะคะก็ถ้าใครอยากจะกินอาหารเนี่ยเขาก็จ่ายได้แล้วก็มันจะเป็นแบบถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสไตล์บุฟเฟ่ต์นะคะก็